เคพี่น้องน้องปลายเนาะไก่มันอยู่ทั้งเลยวัดแปดวัดคือเก่าพี่น้องร่วมพี่น้องมันทั้งเทิงกันมีแต่เพื่อไม่การเลี้ยงพี่น้องเลยเพื่อดึงจอกอยู่เจ้ามันจะลงทางใดเนี่ยลงบริได้แหละเครือลายแท้ไม่ใช่เครือจองเลยเครือลายก็ได้ยังบ่ฮักบริอยู่เครือสลับคล้องจองดึงอยู่จักสิลงทางใดมันลงที่ได้ลงไป2 ต้นแล้วก็บ่ลงกันเพราะว่าน้ำฝนผสมไปในต้นเดียวน้องเอเป็นแบบวัดเท่าลงบ่ล่ะคือเครือลายแต่พวกเครือบางใหญ่พวกบุตรีกัดสนิทบ่ระวังโอ้ลงมาได้ฮะระวังหมูเครือลงเฉยคือว่าสิบ่ลงเนาะคือว่าเครือลายกระโดดลงเฉยมาทางสูงแต่ละ6 เป็น 6โอ้ยเครือน้ำจะล้างคลองก็ได้8 แผ่นเล่มไปเลยมากประมาณ20 แผ่นนี่แหละพี่น้องเลยไม่แบบเฮายังไม่ได้พ่ออันนี้ไม้ก้านเหลืองเป็นไม้เนื้ออ่อนดอกตะปูผมไม่แตกไม้ไม่นางใหญ่ดูพี่น้องเลยได้จะแผ่นได้อยู่จัก14 แผ่น5 แผ่นเครื่องน้ำมันเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเลยไม่ค้อนใหญ่ตับมันใหญ่เครื่องน้ำมันเอาเลือดแห้ง
โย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 